เสียงนกเสียงลมพัดเสียงจอบกระทบดินเป็นจังหวะแกรกแกรกคลอเบาๆคือเรื่องมันมีอยู่ว่าข้างสวนชายทุ่งบ้านฉันน่ะมีผู้ชายคนหนึ่งขุดดินขุดบ่อยขุดแบบไม่มีต้นไม่มีเมล็ดไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ขุดอย่างตั้งใจเหงื่อซึมเสื้อเปียกเหมือนกำลังปลูกอนาคตกับใครสักคนฉันก็แอบส่องทุกวันผ่านไปอาทิตย์นึงเอ้ายังไม่มีอะไรโผล่สักต้นฉันก็เริ่มสงสัยหรือพี่เขากำลังปลูกสิ่งที่ตามองไม่เห็นปลูกอากาศปลูกความว่างเปล่าปลูกความเงียบเหงาจนวันหนึ่งอดไม่ไหวเดินไปถามเลยพี่คะปลูกอะไรเหรอคะเห็นขุดนานแล้วไม่เห็นมีต้นอะไรขึ้นเลยพี่เขายิ้มมุมปากแล้วตอบเบาๆว่าก็ปลูกความสัมพันธ์ครับโอ้โหพี่จอบหนึ่งในมือแทบหล่นคือฉันมาดูพี่ขุดดินแต่ตอนนี้ฉันเริ่มอยากให้พี่ขุดใจฉันแทนแล้วว่า